ขณะเดียวกันทาง True Move Edge ได้ขอเป็นกำลังใจให้ประชาชนและผู้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุโพดุลโดยส่งเจ้าหน้าที่แจกซิม True Move Edge พร้อมโทรฟรีเน็ตฟรีให้กับพี่น้องประชาชนรวมทั้งมอบน้ำดื่มอาหารแห้งและของใช้ที่จำเป็นขณะที่ทีมเน็ตเวิร์กกลุ่ม True ก็ได้ตั้งวอลลุ่มเพื่อติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ทุกจังหวัดที่ได้รับผลกระทบอย่างใกล้ชิดแบบเรียลไทม์ตลอด 24 ชั่วโมงตลอดจนได้ส่งทีมวิศวกรเพิ่มเติมเข้าประจำสถานีชุมสายเสริมกำลังระบบไฟฟ้าและส่งน้ำมันสำรองไปยังสถานีฐานที่เกิดไฟฟ้าดับทั้งชุมสายระดับพื้นที่อำเภอและจังหวัดรวมทั้งกระจายส่งรถโมบายชุมสายเคลื่อนที่เร็วลงประจำในพื้นที่ที่ไฟดับเพื่อให้ประชาชนสามารถสื่อสารได้อย่างต่อเนื่องซึ่งหากมีปัญหาสามารถแจ้ง call center 1242เพื่ออำนวยความสะดวกลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมง